แนะนำบทอัลกอลัมบทอัลกอลัมเป็นบทมักกิยะห์มี52องค์การบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญหลัก3เรื่องด้วยกัน 1. เรื่องศาลซึ่งพวกปฏิเสธชาวมักกะห์นำมาเป็นข้ออ้างเกี่ยวกับการเรียกร้องเชิญชวนของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลละห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 2. เรื่องของชาวสวนเพื่อชี้แจงถึงผลของการเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ 3. โลกอาคิเราะห์ที่มีทั้งความน่ากลัวและความรุนแรงของวันนั้นและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับ2 กลุ่มคือบรรดามุสลิมและพวกปฏิเสธศรัทธาแต่เป้าหมายหลักซึ่งบทนี้กล่าวมากคือเรื่องการยืนยันการเป็นนบีของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงตำแหน่งอันสูงส่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกียรติยศของท่านและการปลีกตัวให้พ้นจากข้อกล่าวหาซึ่งพวกมุชริกีนได้กล่าวหาท่านว่าเป็นบ้าและที่ได้แจกแจงมัญญาตอันยิ่งใหญ่ของท่านและความดีงามอันสูงส่งของท่านและบทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของคนชั่วที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกเขาคือการลงโทษและการตอบแทนที่สาสมต่อมาในบทได้ยกอุทาหรณ์ถึงพวกกุฟฟาร์ชาวมักกะห์ที่ปฏิเสธความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ด้วยการส่งศาสนทูตคนสุดท้ายมายังพวกเขาและการปฏิเสธของพวกเขาในเรื่องนั้นด้วยเรื่องราวของชาวสวนซึ่งครอบครองสวนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้โดยที่พวกเขาเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์พวกเขาได้หวงแหนสิทธิของคนยากจนอนาถาอัลลอฮ์จึงทรงทำให้สวนของพวกเขาพินาศและทำให้เรื่องของพวกเขาเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์แก่ผู้ที่ใคร่ควรต่อจากนั้นบทได้เปรียบเทียบบรรดามุมินผู้ศรัทธากับคนชั่วทั้งนี้ตามรูปแบบของอัลกุรอานในการรวมระหว่างการชักชวนให้กระทำความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นจากการทำความชั่วบทนี้ได้กล่าวถึงวันกิยามะห์สภาพและความน่ากลัวของวันนั้นและท่าทีของคนชั่วและได้จบลงด้วยการให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอดทนต่อการทำร้ายของพวกมุชริกีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอนูนวัลกะลมวะมายัสตุรูนนูนขอสาบานด้วยปากกาและสิ่งที่พวกเขาขีดเขียนมาอันตะบินิอ์มะติร็อบบิกะบิมัจนูนด้วยความโปรดปรานแห่งพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าเจ้าไม่ได้เป็นผู้เสียสติวะอินนะละกะลาอัจรันฆอยรมัมนูนและแท้จริงสำหรับเจ้านั้นมีผลตอบแทนอย่างมิขาดสายวะอินนะกะลาอะลาคุลุกินอะซีมและแท้จริงเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมอันใหญ่หลวงฟะซะตุบซิรวะยุบซิรูนแล้วเจ้าจะได้เห็นแล้วพวกเขาก็จะได้เห็นบิอัยกุมุลมัฟตูนว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าคือคนวิกลจริตอินนรับบะกะฮุวะอะอ์ละมุบิมันฎัลละอันซะบีลิฮิวะฮุวะอะ์ละมุบิลมุฮตะดีนแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงออกจากทางของพระองค์และพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องดังนั้นเจ้าอย่าได้ปฏิบัติตามผู้ปฏิเสธศรัทธาเลยพวกเขาใคร่ที่จะเห็นว่าหากเจ้าอ่อนข้อแล้วพวกเขาก็จะอ่อนข้อตามและเจ้าอย่าปฏิบัติตามทุกคนที่เป็นผู้สาบานที่ต่ำช้าผู้นินทาตระเวนใส่ร้ายผู้อื่นผู้ขัดขวางการทำความดีผู้อธรรมผู้มีบาปหนาเป็นคนหยาบคายยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนหยาบช้าอีกด้วย
โดยถือว่าเขาเป็นผู้มีทรัพย์สินและมีบุตรหลานมากอิดะตุตลาอะลัยฮิอายาตุนากาลอะซาตีรุลอวลีนเมื่อบรรดาองค์การของเราถูกอ่านแก่เขากล่าวว่ามันเป็นนิยายสมัยโบราณซะนซิมุฮูอะลัลคุรตูมเราจะตีตราบนปลายจมูกอินนาบะลาวนาฮุมกะมาบะลาวนาอัศฮาบัลญันนะติอิซอักซะมูละยัศริมุนนะฮามุศบิฮีนเราได้ทดสอบพวกเขาดังเช่นที่เราได้ทดสอบบรรดาเจ้าของสวนเมื่อพวกเขาสาบานว่าจะเก็บเกี่ยวผลของมันในยามรุ่งและพวกเขาไม่ได้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون ดังนั้นการลงโทษจากพระผู้อภิบาลของเจ้าก็ได้ทำลายสวนนั้นขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับอยู่ครั้นเมื่อตอนเช้ามันก็กลายเป็นเส้นสิ่งถูกตัดอย่างราบเรียบดังนั้นพวกเขาจึงกู่ตะโกนให้ตื่นแต่เช้าตรู่จงเข้าไปในสวนของพวกเจ้าในตอนเช้าตรู่เถิดหากพวกเจ้าต้องการจะเก็บผลไม้แล้วพวกเขาพากันออกไปโดยพวกเขาพูดกระซิบซึ่งกันและกันอย่างเบาๆว่าวันนี้อย่าได้ให้คนยากจนขัดสนสักคนหนึ่งเข้าไปหาพวกเจ้าในสวนนั้นแล้วพวกเขาก็ได้ออกไปแต่เช้าตั้งใจว่าจะเก็บผลไม้ให้หมดก่อนที่คนยากจนจะเข้าไปในสวนท่านเมื่อพวกเขาเห็นสวนอยู่ในสภาพที่ถูกทำลายพวกเขาก็กล่าวขึ้นว่าแท้จริงเราหลงทางเสียแล้วบางคนกล่าวว่าเปล่าบอกพวกเราถูกหวงห้ามสิทธิ์เสียแล้วคนที่มีสติปัญญาคนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่าฉันไม่ได้บอกพวกเจ้าดอกหรือว่าทำไมพวกเจ้าจึงไม่กล่าวสดุดีอัลลอฮ์พวกเขาจึงกล่าวว่าพระผู้อภิบาลของเราผู้ทรงมหาบริสุทธิ์แท้จริงเรานั้นเป็นผู้อาธรรมและบางคนในหมู่พวกเขาก็หันไปต่อว่าซึ่งกันและกันพวกเขากล่าวว่าโอ้ความหายนะประสบแก่พวกเราแล้วเพราะเราเป็นผู้ฝ่าฝืนอาซารับบุนาอันยุบดิลนาขัยรันมินฮาอินนาอิลารับบินาราฎิบูนบางทีพระผู้อภิบาลของเราจะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ดีกว่าให้แก่เราแท้จริงเราหวังในความอภัยต่อพระผู้อภิบาลของเราوَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ เช่นนั้นแหละการลงโทษและแน่นอนการลงโทษในปรโลกนั้นยิ่งใหญ่กว่าหากพวกเขารู้อินนัลิลมุตตะกีนอินดะร็อบบิฮิมญันนาตินนะอีมแท้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงณที่พระผู้อภิบาลของเขานั้นคือสวนสวรรค์อันบรมสุขดังนั้นเราได้ปฏิบัติแก่บรรดาผู้เป็นมุสลิมเสมือนกับเราได้ปฏิบัติกับผู้กระทำผิดกระนั้นหรือเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเจ้าทำไมพวกเจ้าจึงตัดสินเช่นนั้นหรือว่าพวกเจ้ามีคัมภีร์ไว้สำหรับอ่านซึ่งในคัมภีร์นั้นมีสิ่งสำหรับพวกเจ้าที่พวกเจ้าจะเลือกเอาได้
หรือว่าพวกเจ้ามีสัญญาผูกพันกับเราจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ว่าแท้จริงสำหรับพวกเจ้านั้นจะได้กระทำตามที่พวกเจ้าตัดสินเอาไว้มุฮัมมัดจงถามพวกเขาดูว่าคนใดในหมู่พวกเขาจะเป็นหัวหน้าในการตัดสินเรื่องนั้นأم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين หรือว่าพวกเขามีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ก็จงให้พวกเขานำหุ้นส่วนของพวกเขามาหากพวกเขาพูดจริง يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون วันที่หน้าแข้งจะถูกเปิดในวันกิยามะห์พระเจ้าจะมาตัดสินคดีหน้าแข้งของพระองค์จะถูกเลิกขึ้นและพวกเขาจะถูกเรียกให้มากราบแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะกราบได้สายตาของพวกเขาจะละห้อยความต่ำต้อยจะปกคลุมพวกเขาและแน่นอนพวกเขาเคยถูกเรียกให้มากราบแล้วขณะที่พวกเขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยฉะนั้นจงปล่อยให้ข้าจัดการเถิดสำหรับผู้ปฏิเสธต่อคัมภีร์อัลกุรอานเราจะนำพวกเขาสู่การลงโทษทีละขั้นโดยที่พวกเขาไม่รู้และข้าจะประวิงเวลาให้แก่พวกเขาแท้จริงอุบายของข้านั้นแข็งแรงนะหรือว่าเจ้าได้ขอค่าตอบแทนจากพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงแบกภาระหนักเพราะมีหนี้สินหรือว่าพวกเขารู้สิ่งเร้นลับแล้วพวกเขาก็บันทึกเอาไว้ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงอดทนต่อไปเถิดต่อข้อชี้ขาดของพระผู้อภิบาลของเจ้าและอย่าเป็นดังเช่นเจ้าของปลาขณะที่เขาวิงวอนเขาอยู่ในสภาพที่ระทมทุกข์หากไม่ใช่เพราะความเมตตาจากพระผู้อภิบาลของพวกเขามีมายังเขาแล้วเขาคงถูกเหวี่ยงไปยังที่โล่งเตียนและเขาจะถูกตำหนิด้วยแต่พระผู้อภิบาลของเขาทรงคัดเลือกเขาและทรงให้เขาอยู่ในหมู่ผู้กระทำความดีและบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นสายตาของพวกเขาแทบมองจ้องเขม็งไปอย่างเจ้าเมื่อพวกเขาได้ยินอัลกุรอานพวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงเขาเป็นคนบ้าแน่ๆแต่อัลกุรอานนั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติในสากลโลก